สวัสดีครับวันนี้พบกันนะจาก iMode Drive นะครับจะมาลองนี่ครับ LePass ตัว L6 นั่นเองครับที่เป็นการเซตอัพแล้วก็ปรับจูนให้เหมาะกับสภาพถนนเมืองไทยนั่นเองครับแล้วก็รายละเอียดของตัวรถฟังก์ชันมีอะไรบ้างแล้วก็ดีเทลการประกอบส่วนต่างๆของตัวรถเนี่ยว่าจะเป็นอย่างไรรวมทั้งครับเราอยากจะรู้มากเลยเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างของเขาว่าเขาจะปรับจูนแล้วก็ handling ของเขาจะเป็นอย่างไรไปดูกันนะครับพามาชมดีไซน์แล้วก็รายละเอียดทางด้านนอกตัวรถก่อนนะครับถ้าเราเห็นจากมิติตัวรถแล้วก็การออกแบบเนี่ยค่อนข้างเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ไซส์ใหญ่ประมาณนึงเลยก็ว่าได้นะครับคันนี้เนี่ยจะตีอยู่สักประมาณสัก B segment นะครับความยาวเนี่ย 4,500 กว่ามิลลิเมตรนะครับถือว่ายาวประมาณนึงเลยกับระยะฐานล้อ 2,700 มิลลิเมตรนั่นเองครับแล้วก็นี่เพื่อนๆเห็นไหมทางด้านหน้าเนี่ยเขาพยายามดีไซน์ให้มันมีความดุดันเหมือนกันกับเสือดาวนะครับแล้วก็ใส่รายละเอียดให้มันเข้ากันกับในยุคสมัยใหม่แบบนี้เนาะโลโก้ตรงนี้นะครับผมกล้อง360 องศาซึ่งเขาจะมีระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติมาให้ครับมีระบบช่วยถอยจอดมีระบบเยอะแยะเต็มไปหมดคันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่ใส่เทคโนโลยีมาเยอะมากๆนะครับแล้วก็ช่องดักอากาศทางด้านล่างนะครับตัวนี้จะค่อนข้างคลีนเลยไม่ได้มีการเปิดปิดอัตโนมัติเนาะแล้วก็เซ็นเซอร์กัดระยะครับคันนี้ก็ให้มาเยอะเหมือนกันครับมีทั้งตัวเรดาร์มีมิลลิเมตรเวฟนะครับมีกล้อง HD มีคือเรื่องระบบความปลอดภัยเขาก็ไม่น้อยหน้าใครครับเขาพยายามใส่ทุกอย่างในรถที่คันหนึ่งในราคานี้ที่จะทำได้นะครับแล้วก็มีไฟหน้า Daytime Running Light นะครับผมแล้วก็โฮมโปรเจคเตอร์2ลูกที่เขาจะทำการเปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัตินั่นเองครับตรงนี้เนี่ยจะมีช่องดักอากาศนะครับที่เขาจะทำการโฟลว์ไปยังซุ้มล้อเนาะเรื่องค่า CD ครับคันนี้เขาเคลมไว้ว่าค่า CD ของเขาอยู่ที่ 0.27 นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่เซตอัพหรือว่าการออกแบบดีไซน์ของตัวรถเนี่ยทำมาได้ดีไม่น้อยนะแล้วผมต้องบอกว่าคันนี้นะฮะเราอาจจะยังไม่ถึงขั้นไปขับขี่ระยะไกลอะไรนะครับเราจะเน้นถึงเรื่องว่า handling ของตัวรถสมรรถนะของตัวรถซะมากกว่าในสนามที่เขาถูกเซตอัพไว้นั่นเองครับใครจะไปคิดครับอยู่ดีฝนก็ตกเนาะเราก็มารีวิวกันต่อนะฮะจะให้ดูดีไซน์ลายล้อครับนี่เพื่อนๆคือคันนี้เนี่ยเป็นดีไซน์ลายล้อแบบนี้นะครับถ้าผมจำไม่ได้ว่าตัวเริ่มต้นเขาจะเป็นลายล้อแบบนู้นหรือเปล่านะซึ่งตัวเริ่มต้นเขาเนี่ยก็จะเป็นลวดลายเป็นใบพัดครับแต่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นกรงเล็บของเสือดาวนั่นเองครับจะเป็นโครเมียมตัดกับตัวสีดำกรอสเนาะแล้วก็ตัวยางของเขาครับเป็นยางคัมโฮขนาด 255/55R19 นะครับทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเนี่ยคือไซซิ่งเดียวกันเลยและเขาก็พ่นสีครับตัวคาลิเปอร์เบรกเนี่ยเป็นสีแดงทั้ง4ล้อเลยนะตัวเบรกครับอันนี้สำคัญมากๆคือเขาใช้เบรกของ Boss ที่เป็นรุ่นใหม่ IPB 2.0 นะครับตัวนี้จะช่วยทำให้มีสมรรถนะการเบรกที่แม่นยำขึ้นครับแล้วก็ระยะการเบรกเนี่ยที่สั้นลงกว่าเดิมนั่นเองครับอันนี้เราสามารถปรับได้ครับว่าเราต้องการให้เบรกเนี่ยเป็นแบบสปอร์ตหนักเบาความนุ่มนวลอะไรเงี้ยทำได้หมดนะครับอันนี้คือเซตมาดีจริงๆรวมถึงกาวเคลียร์แลนซ์ของเขาครับคันนี้เนี่ยอยู่สักประมาณ180มิลลิเมตรนะครับเขาเคลมไว้ว่าตัวรถเนี่ยสามารถลุยน้ำได้สูงถึง500มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับเรื่องระบบช่วงล่างอันนี้ก็เด่นไม่แพ้กันครับเขาบอกว่าปรับจูนมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะนะคันนี้จะเป็นแบบ global นะครับคือเขาพยายามเซตให้ขายได้ทั่วโลกนะครับผมแล้วก็เหมาะกับในถนนเมืองไทยซะด้วยซ้ำเนาะด้านหน้าไมโครสันสตัดนะครับผมส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นมัลติลิงก์อันนี้เดี๋ยวเราก็จะพาไปลองดูว่าในถนนจะเป็นอย่างไรการเซตบัมเจอบัมหนักๆลองลูดไปว่าเป็นอย่างไรนั่นเองครับถัดมาครับกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะครับผมมีกล้องให้แล้วก็ไฟเลี้ยวครับมี Bright Spot ให้ซึ่งตัว Bright Spot เนี่ยเขาทำหน้าที่กันกับตัว Exit Safety นะครับเวลาเราขึ้นลงจากรถนะฮะเขาก็จะมีการแจ้งเตือนปิ๊บๆอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปเนาะกรอบเฟรมจะทำมาเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทางด้านบนเนี่ยราวหลังคาก็จะทำมาเป็นสีเทาแบบนี้นั่นเองครับเราถอยมาให้ดูด้านข้างเต็มๆของตัวรถกันนะครับว่ารถยาว 4.5 เมตรกว่าระยะฐานล้อ 2,700 มิลลิเมตรเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับกับมิติตัวผมสูง174เนาะแล้วก็ทางด้านบนครับมีชาร์กฟินให้มีตัวที่เป็นหลังคาโพรมิกนะครับแล้วก็มีม่านให้เช่นเดียวกันช่องชาร์จแบตนะครับจะอยู่ทางด้านขวาหลังเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด65กิโลวัตต์ชั่วโมงครับที่เขาสามารถรองรับการชาร์จได้สูงสุดก็คือ120
กิโลวัตต์ของตัว DC นะฮะแล้วก็ AC เนี่ยอยู่ที่ 6.6 รองรับ V2L 3.3 ด้วยนะแล้วก็ range นะครับที่เขาเคลมไว้ว่าสามารถวิ่งไกลได้มาตรฐาน NEDC ก็คือสักประมาณ500กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้งนั่นเองครับนี่มีไฟบอกแบบนี้เนาะพามาดูดีไซน์ทางด้านหลังครับก็จะมีตัวเรียร์สปอยเลอร์ทางด้านหลังเนาะแล้วก็จะมีตัวที่เป็นนี่ครับไฟเบรกตรงที่3เป็นเหมือนแบบกรงเล็บนะสวยมากๆเลยมีใบปัดน้ำฝนตรงนี้นะครับโลโก้ของเขาแล้วก็ชุดไฟทางด้านหลังเนี่ยที่ต่อกันลาดผ่านไปจนฝั่งนู้นเลยนะครับแต่ว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยถ้าผมดูจากรถที่เขาเอามาเทสนะครับไม่มีนะครับจะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นเนาะพวกไฟเบรกไฟถอยอย่างเงี้ยจะเป็น Full LED เลยก็ว่าได้แล้วต้องขอบอกว่าทางด้านหลังเนี่ยค่อนข้างคลีนมากๆครับจะมีแค่เขียนว่า L6 แบบนี้เนาะแล้วก็นี่โลโก้ของเขาแล้วก็เขียนคำว่า EV แบบนี้นั่นเองครับเซนเซอร์ด้านหลังก็ฝั่งละ3ครับรวมเป็น6แล้วก็มีตัดลวดลายที่เป็นชิ้นงานพลาสติกตรงเนี้ยจะเป็นลายคาร์บอนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล้องถอยนั่นเองครับเราพามาดูปึ๊บนี่เวลาเปิดอาจจะต้องล้วงเข้าไปอยู่นิดนึงนะมันอยู่ทางด้านใต้เนาะมีปุ่มกดปิดตรงนี้นะครับคือตรงนี้มันจะคลีนหมดเลยไม่ได้มีปุ่มให้กดอะไรมีแค่มือแมนนวลจับแล้วก็ลากลงมาหรือว่าเราจะกดจากตรงนี้ก็เพื่อปิดได้เช่นเดียวกันดูระบบกันหนีบนิดนึงไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายครับแล้วเขาก็เปิดขึ้นไปแบบนี้เลยนะจะให้ดูห้องเก็บสัมภาระทางด้านหลังครับที่สามารถจุของได้เยอะใช้ได้เลยนะฮะทั้งลึกแล้วก็ทั้งสูงนะครับมีม่านบังสัมภาระให้พวกนี้สามารถถอดออกได้เนาะแล้วก็ตัวเบาะครับเขาจะแยกเป็น40 60สามารถพับได้เช่นเดียวกันจะมีสลักดึงอยู่ที่ข้างตัวเบาะนั่นเองครับมีที่เก็บทรังทางด้านหลังตรงเนี้ยจุอยู่ที่99ลิตรนะครับมีเยอะแยะเต็มไปหมดมีชุดเก็บอุปกรณ์มีสาย portable charge มาให้นะครับแล้วก็จะมีไฟให้มีที่แขวนของนู่นนี่ให้นะครับข้างหลังถือว่าให้มาเยอะพอสมควรเลยทางด้านหลังเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์เสริมครับที่สำหรับลากจูงได้ด้วยนะอันเนี้ยอาจจะไม่ได้มีติดรถมาให้นะครับถ้าเพื่อนๆเป็นสายแบบท่องเที่ยวหรืออะไรก็สามารถสอบถามทางดีลเลอร์ได้นะครับว่าตัวลากจูงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแต่เขาเคลมไว้ว่าสามารถลากได้สูงสุดคือ750กิโลนั่นเองครับมาดูทางด้านในของตัวรถของผู้โดยสารตอนหลังกันนะฮะจะเห็นได้ว่าเปิดได้ค่อนข้างกว้างครับแล้วเวลาเราก้าวขึ้นลงรถเนี่ยนี่นะสบายๆแบบนี้เลยอันนี้เป็นตำแหน่งที่ผมนั่งขับขี่มานะครับจะเห็นได้ว่าตรงกับโครงเสา B ซะด้วยซ้ำนะแล้วฟีลลิ่งแรกเลยที่ผมรู้สึกเนี่ยก็คือเบาะมันมีความนุ่มครับนุ่มแล้วก็ตามมาด้วยแน่นแล้วก็ทัชชิ่งความสบายเนี่ยคือทั้งคันทำมาได้ดีและที่สำคัญครับที่รองต้นขาเนี่ยมันยาวถึงข้อพับผมเลยอันนี้คือเยอะมากๆแล้วองศาของเขาสเปซดูเพื่อนๆดู2 กำปั้นกว่าเยอะไหมเยอะมากๆครับเฮดรูมนี่แบบนี้แล้วเขาทำโทนเป็นสีขาวแบบนี้นะครับม่านจะปิดถึงหัวทางด้านหลังเราแบบนี้เลยลำโพงโซนี่ของเขานะครับรอบคันมีไฟแอมเบียนไลท์ให้วัสดุของเขาตรงนี้จะเป็นชิ้นงานพลาสติกนะครับแต่กระจกครับบานใหญ่มากเลยทำให้เวลาเรานั่งไปเนี่ยมันมีความสุนทรีย์แล้วผมนั่งตรงแบบเนี้ยกับผู้โดยสารต่อหน้ามันโอโถงมากๆเลยเพื่อนแล้วก็มีช่องแอร์ทางด้านหลังครับมีช่อง USB Type A Type C ให้แบบนี้นะครับข้างหลังนี่คือฟินจริงๆแล้วเราลองเปิดที่วางแขนมานี่เห็นนะมันไม่ทิ้งลงไปนะเขาจะฟิกซ์แบบนี้เลยครับแล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำให้แต่ไซซิ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใหญ่นะอาจจะวางได้เป็นแบบพวกแก้วซาบักคาเฟ่อเมซอนอะไรประมาณนั้นนะฮะเพิ่งสังเกตว่าใต้นี้ก็มีแอมเบียนไลท์ให้เช่นเดียวกันนะเดี๋ยวเราพับบอกให้ดูกันนะครับว่าเป็นอะไรเนาะแต่ก่อนอื่นเลยก็ไอโซฟิกครับเวลาเราใช้งานของตัวคาร์ซีทเนี่ยเราแค่เปิดทางด้านล่างแล้วก็แย่เข้าไปก็จะเจอเลยนะครับการพับเบาะเนี่ยแค่ให้เพื่อนๆดึงทางด้านบนของฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะฮะแล้วก็พับลงมาแบบนี้ตึ้งเกือบจะแฟตนะผมว่าถ้าเราวางเตียงนะครับแล้วก็นอนเนี่ยผมว่าพื้นที่ทางด้านหลังเนี่ยใหญ่ใช้ได้เลยนะกว้างมากๆครับมาเราลองพับเบาะให้ดูนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลยแล้วก็ มันเป็นพวกจอมซนอยู่แล้วจอมซนอยู่แล้วนะฮะจะเห็นได้ว่าเหลือเยอะนะเดี๋ยวขอถอดรองเท้าก่อนช่วยนี่ตรงบริเวณเนี้ยแข็งแรงครับถึงแม้ว่าผมหนัก90กว่ามันยังไม่ยุบเลยนะแล้วก็ถ้าสมมติเราเอาขาเสมอกับตรงนี้เนี่ย
แล้วนอนไปครับถ้ามีเตียงนี่คือนอนได้สบายเลยนะเพราะว่าอันนี้ผมปรับเบาะมาเยอะกว่าโครงเสาบีเพื่อถ่ายรูปนะครับถ้าวางเตียงสักประมาณ3 ฟุตหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้นอนได้ใช้ได้เลยมาดูฝั่งผู้ขับขี่กันนะครับนี่การเปิดประตูเนี่ยค่อนข้างกว้างครับและสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือการออกแบบเรื่องกันเลอะนั่นเองครับคือเมื่อกี้ที่ผมบอกตอนที่เราไปขับมันก็จะแห้งเนาะพอจะมารีวิวฝนก็ตกนะจะให้ดูตรงนี้ครับนี่การออกแบบทางด้านล่างคือเขาดีไซน์มาเป็นแบบชิ้นยางแบบนี้เลยนะแล้วก็โปรเทคครับแล้วก็มาประกบกับตรงนี้ทำให้คนที่เพิ่งไปขับมานะครับลุยฝนแบบหนักมากๆแต่มันไม่เลอะครับอันนี้คือดีเวลาเราก้าวขึ้นลงรถเนี่ยมันจะพอเราโดนตรงนี้มันจะไม่เลอะอันนี้เป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดมากๆครับแล้วก็ตัวที่นั่งผู้นั่งตอนหน้านะครับสามารถปรับได้10 ทิศทางซึ่งเลื่อนเข้าเลื่อนออกขึ้นลงปรับเอนได้แล้วก็มีรัมบ้าซัพพอร์ตให้นะฮะตัวเบาะเนี่ยมีระบบ ventilation คู่หน้านะครับแต่เฉพาะผู้ขับขี่จะมีการปรับได้10 ทิศทางนะครับจะให้ดูตรงแผงประตูนิดนึงนี่ตรงเนี้ยมันจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปครับผมแล้วก็พยายามทำดีไซน์ให้มันเหมือนผ้าอันนี้ออกแบบมาดีมากๆเลยฮะแล้วก็ตรงนี้หุ้มหนังมาแล้วก็ข้างบนจะเป็นวัสดุหนังกึ่งผ้านั่นเองครับตรงกรอนประตูครับทั้ง4 บานจะเหมือนกันเลยก็คือให้เรางัดแบบนี้เห็นไหมจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็กระจกออโต้ทั้ง4 บานการปรับกระจกจะอยู่ทางด้านนี้ครับแล้วก็ปุ่มล็อกกระจกเนาะให้ดูตัวกระจกนิดนึงเป็นกระจก1 ชั้นนะฮะนี่แบบนี้นะไซส์ก็อาจจะหนาสักนิดนึงอันนี้ก็เป็นตัวกุญแจรีโมทของเขานะครับรูปทรงดูสปอร์ตดีนะเท่ดีมีปุ่มแบบสตาร์ทรถให้นะครับแล้วก็ปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถเปิดทางด้านหลังรถนั่นเองครับพวงมาลัยผมต้องบอกอยู่ว่าไซซิ่งเขาใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะเลยนะแล้วก็จะเป็นท้ายตัดแบบนี้นะครับหุ้มหนังมาเลือกได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็เนียนแบบนี้เลยมีระบบช่วยขับขี่แล้วก็มีรูปพวงมาลัยที่เป็น A Auto ก็คือวิ่งตามเส้นเลนให้เราด้วยครับพร้อมทั้งคันนี้เนี่ยเขามีระบบจอดในอาคารอัตโนมัติให้เราด้วยนะแล้วก็มีปุ่ม Favorite ครับมีปุ่มคำสั่งเสียงปรับตรงหน้าจอ 8.8 นิ้วของเขาที่เป็น LCD นะครับแล้วก็ปุ่มคำสั่งเปิดเพิ่มลดเสียงนู่นนี่นะคันเกียร์อยู่ทางด้านนี้นะครับแล้วก็แดชบอร์ดทางด้านนี้หุ้มหลังมาหมดทำลวดลายแล้วก็ตรงเนี้ยผมว่าสวยครับมันเป็นเหมือนแบบลายของเสือสวยมากๆเลยมันจะเป็นเหมือนแบบฟีลลิ่งเหมือนtexture คล้ายๆผ้าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนังเนาะตัวจอกลางขนาด13 นิ้วกว่าๆของเขานะครับมาพร้อมชิปประมวลผล8155นะอันนี้คือให้มาค่อนข้างจัดเต็มมากๆครับการทำงานค่อนข้างดูดิลื่นไหลนะนี่แบบนี้นะครับเราลากลงมาแบบนี้เพื่อดูการตั้งค่าแบบช็อตคีย์ได้นะมี Hill Descent Control ด้วยนะครับมีออโต้โฮให้มีการจัดการพลังงานมีแบบโหมด Standby ขณะจอดให้ด้วยนะครับแล้วก็เราสามารถ edit ได้แหละนะนี่กดจิ้มค้างหรือเรากดตรงนี้ก็ได้ครับนี่เห็นปะเราสามารถเพิ่มนู่นนี่ได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยรวมทั้งครับเราสามารถเปิดโหมดการขับขี่จากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันลดแสงหน้าจอจากตรงนี้ได้เนี่ยเซนทันล็อกนู่นนี่กดปิดจอได้เช่นเดียวกันนี่แบบนี้ก็ขึ้นมาเป็นนาฬิกาสวยๆแบบนี้เลยระบบแอร์ครับนี่เป็นแบบนี้นะครับผมมีที่นั่งเห็นไหมเราเปิดจากตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันการตั้งค่าไล่ฟ้านู่นนี่นะครับดูกล้องนิดนึงนี่ระบบกล้องของเขานะครับต้องเปลี่ยน power เป็น on ก่อนเนาะนี่เหยียบเบรกแล้วขึ้นแบบนี้บอกทั้งหมดเลยว่าตัวรถเนี่ยตั้งระดับดีเจนเท่าไหร่แบตเตอรี่เท่าไหร่เหลือระยะทางเท่าไหร่อัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่นั่นเองครับแล้วก็ดูกล้อง360 องศาหน่อยนี่เห็นปะก็จะมีกล้องหน้าครับกล้องรอบคันแล้วก็เราสามารถ select ได้ครับว่าเราจะดูช่องไหนแล้วก็รวมถึงถ้าเรากดมุมกล้อง360 องศาที่ในความเร็วไม่เกิน25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ได้ครับนี่เห็นปะเขาก็จะเจอครับถึงเรื่องระบบช่วยจอดอัตโนมัติอันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำให้ดูว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะขึ้นว่าเรายังไม่คาดเข็มขัดระบบไม่ยอมให้ทำนะโอเคออกก่อนปึ๊บแล้วก็ดูตัวที่เป็นนี่ครับก็จะมีการควบคุมต่างๆของตัวรถนะครับผมแล้วก็มีคาราโอเกะให้ด้วยนะดูการเซตติ้งของตัวรถนิดนึงครับการควบคุมก็จะเป็นคีย์ลัดเร็วๆครับเช่นเปิดซันรูฟเปิดหน้าต่างล็อกประตูเปิดประตูท้ายพับกระจกนะครับแล้วก็พวกแอมเบียนไลท์มีให้ตามปกติปรับได้หลากหลายนะฮะพลังงานก็คือการดูตั้งขีดจำกัดการชาร์จครับแล้วก็พวกระดับการรีเจนต่ำกลางสูงนะครับแล้วก็ดูเป็น WLTP แล้วก็ NEDC ได้นะฮะ
การขับขี่ครับมีโหมดการขับขี่มีประหยัดมาตรฐานสปอร์ตนะครับผมแล้วก็เขาจะเมมด้วยนะเขาจะไม่รีกลับนะครับแล้วก็เราสามารถตั้งความไวของเบรกได้ครับต่ำแล้วก็สูงแล้วก็ความรู้สึกเบรกได้อันนี้คือลงดีเทลลึกมากๆเกี่ยวกับระบบเบรกของบอสของเขานั่นเองครับระบบช่วยขับขี่มีป้องกันก่อนชนเยอะแยะเต็มไปหมดอย่างที่ผมบอกไปเขาก็จะจำค่านะครับทุกครั้งที่เราลงและขึ้นรถมาเป็นเหมือนเดิมเนาะบอกแล้วน้ำลำยางครับแล้วก็หน้าจอแสดงผลปรับวอลเปเปอร์ได้นะครับรวมทั้งคันนี้ตัวกล้องของเขามีการบันทึกวิดีโอแบบ540องศาตลอดเวลาให้เราด้วยนะครับการเชื่อมต่อบลูทูธนู่นนี่เอฟเฟกต์เสียงนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับยังเป็น Into the Future เวอร์ชัน 2.1 อยู่เนาะต้องขอบอกว่าไอ้ที่มันยังไม่มีเนี่ยก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวก Entertainment ครับตัว Spotify ตัวที่เป็นYouTube อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็แท่นชาร์จไวเลสของเขาปุ่มกดโหมดจากตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยเปิดปิดแอร์นะครับแล้วก็ช่องวางแก้วน้ำที่ใส่ของเนาะตัวที่ใส่ของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบคูลบ็อกนั่นเองครับซึ่งเราสามารถเปิดเพื่อให้ดึงระบบแอร์เข้ามาแล้วก็ตรงนี้มันจะเย็นนะครับทางด้านบนครับกระจกตัดแสงเป็นแบบแมนนวลนะครับจะเป็นก้านอยู่ตรงนี้เนาะพร้อมทั้งมีช่อง USB Type A ครับสำหรับบางคนอาจจะติดกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับแต่ที่จริงตัวรถเขาก็จะมีบันทึกเหตุการณ์รอบคันอยู่แล้วเนาะทางด้านบนตรงนี้จะมีเปิดม่านครับแล้วก็เราสามารถเปิดตัวซันรูฟได้นะครับแต่ว่าต้องเหยียบเบรกให้ระบบทำงานก่อนเนาะไฟเป็นแสงสีขาวแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็จิ้มแบบนี้เพื่อเปิดแล้วก็ปิดได้นะฮะเราลองเปิดม่านให้ดูนี่มันเป็นแบบ one touch นั่นเองครับแล้วก็จะเปิดแบบนี้ให้มีตัวดักแมลงให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เราปิดนี่เป็นแบบ one touch แบบนี้เปิดได้อาจจะแบบไม่ได้เต็มอะไรมากมายนักนะครับให้พอรับอากาศแบบชิวๆได้แล้วก็เรา one touch ได้เหมือนกันเป็นแบบการปิดม่านนั่นเองครับด้านบนตรงนี้มีที่บังแดดนะครับมีไฟให้แต่ว่าอาจจะแบบมันซอฟต์นิดนึงนะไม่สว่างจ๋าๆนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นแม่เหล็กเนี่ยทั้งคู่เลยทั้ง2ฝั่งนั่นเองครับแล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยจะเป็น double layer ครับเป็น12โวลต์120วัตต์นะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น USB Type C 2 สล็อตนั่นเองการปรับพวงมาลัยครับเราคำหาทางด้านล่างนี้ดันเข้าดึงออกขึ้นลงโอ้โหได้หลากหลายทิศทางมากๆเลยทางด้านหน้าครับเขาก็จะมีฟลังให้นะครับประมาณ33ลิตรเนาะแล้วก็มีโชคให้พอเราปลดล็อกจากทางด้านฝั่งคนขับนะครับก็จะนี่ขึ้นมาแบบนี้เลยได้เลยแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีแผ่นกันเสียงนะครับหรือว่าแผ่นโปรเทคทางด้านบนฝากระโปรงให้เนาะตรงเนี้ยมีที่ปิดทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีที่เปิดให้แบบนี้มันอาจจะไม่ได้ลึกมากมายนะครับผมลองวางกล้องที่ผมสุดรักนะนี่วางแบบนี้ก็จะประมาณนี้นั่นเองครับนี่เห็นป่ะมีฝาปิดมาให้เนาะแล้วก็จะขอดูทางด้านใต้นิดนึงว่ามีอะไรหรือเปล่าเราขอซนนิดนึงนะฮะตะนานมีเหมือนช่องเดรนน้ำได้ด้วยนะเขาจะมีเจาะรูอยู่ทางด้านในตรงนี้นะฮะแล้วก็ขันน็อตปิดไปแบบนี้เลยนะก็ถือว่าโอเคนะนี่เป็นรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นั่นเองครับนี่แล้วก็จะมีช่องเซอร์วิสเรื่องเกี่ยวกับที่ปัดน้ำฝนเนาะเราไปทดสอบสมรรถนะของตัวรถกันดีกว่านะครับต้องขอบอกว่าอันดับแรกเนี่ยเราอยากลองเลยคือการกลับรถภายในสักประมาณ2เลนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับในสนามของหมู่บ้านที่เขาเซตอัพไว้เนาะแล้วเราก็เดี๋ยวจะเข้าไปสเตชันนั่นเองครับโอเคมาลองดูกันนะครับตอนนี้เราจะลองคิดทางด้านซ้ายแล้วก็ลองกลับรถดูรัศมีวงเลี้ยวก็อาจจะยังไม่พ้นนะฮะแต่ว่าพวกกล้อง360องศามีเซ็นเซอร์ไกด์ไลน์บอกมีพวกเรดาร์ทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็รอบคันเลยรวมทั้งพวกเกี่ยวกับเรื่องระบบกล้องครับเรื่องหลักการทำงานของตัวรถเนี่ยคือที่จริงแล้วเนี่ยคันนี้เขาค่อนข้างเน้นไปในทางที่เทคโนโลยีครับแล้วก็เรื่องระบบช่วยขับเรื่องระบบออโต้พาร์กิ้งของเขานะครับแล้วก็เรื่องระบบความปลอดภัยป้องกันก่อนการชนในแต่ละที่นั่นเองครับสเตชันแรกที่เราจะทดสอบก็คือ0 ถึง 100นั่นเองครับเราจะลองจับเวลาให้เพื่อนๆได้ดูนะแต่ว่าต้องขอบอกอย่างนี้ว่าอาจจะถึงหรือเปล่าหรือไม่ถึงหรือเปล่ากับแรงม้าของเขา218แรงม้า250นิวตันเมตรนะครับแล้วก็คันที่เรากำลังขับอยู่เนี่ยเป็นคันที่ขายจริงนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราลอง0 ถึง 100นะครับผมตัวเลขที่เขาเคลมไว้นะครับก็คือ 7.9 วินาทีเราอยู่ในโหมดสปอร์ตเหมือนเดิมนะ3 2 1
โอ้ฟรีทิ้งไปประมาณหนึ่งเลยนะฮะฟรีทิ้ง2 รอบนะฮะโอ้เบรกใช้ได้เลยโอ้ดึงแบบโอ้เบรกเขาทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็วมากๆครับแล้วก็ต้องขอบอกว่าเมื่อกี้น่าจะได้นะเดี๋ยวผมขอดูก่อนเพื่อนๆน่าจะเห็นแหละว่าในนั้นอ่ะ0 ถึง 100เราได้เท่าไหร่นะครับแต่โอ้เบรกเขากระชับมากๆเพราะว่าเราตั้งเป็นแบบสปอร์ตนั่นเองครับลอง handling นิดนึงตอนนี้คือตั้งสปอร์ตหมดเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมีตัวนี้จะเป็น suspension ของ handling test นะครับลองดูมันจะเป็นเหมือนแบบสลาล่อม2แต่ผมงงอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าตัวรถเนี่ยเป็นการขับเคลื่อนแบบล้อหน้านะฮะแต่เมื่อกี้ฟรีทิ้งกระจายเลยนะฮะเราเหยียบสุดแล้วนะเพราะว่ามันอยากจะรู้ว่า0 ถึง 100เท่าไหร่นะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวลองยูเทิร์นนิดนึงว่าทำงานเป็นอย่างไรแต่ว่าผมต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยมันสามารถปรับได้ครับว่าต้องการน้ำหนักเท่าไหร่นะฮะนี่สไลด์นะเราขอสลาล่อมกลับซึ่งที่จริงเราเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราสลาล่อมนะฮะเราขอสลาล่อมกลับ โอเคใส่เข้าไปเลยฮะโอ้ผมบอกอย่างนี้ว่าคือเซสชันเมื่อกี้เขาเซตไว้สักประมาณ60นะครับแล้วก็ประมาณ50-60แหละแต่ว่าเราเข้าไปก็เกือบ80แล้วนะฮะก็จะเกิดอาการตัวรถเนี่ยที่ค่อนข้างสลิปนิดนึงแต่ว่าตัวเลนเชนเนี่ยเขาตั้งได้กว้างมากๆเลยครับตั้งแบบโอ้โหตั้งกลวยได้แบบเยอะมากๆแล้วก็จะลองตัวsuspension ช่วงล่างนิดนึงคือต้องขอบอกอย่างนี้ว่าตัวช่วงล่างของเขาเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบเป็นเหมือนเชือกนะครับเขาวางสลับซ้ายขวาแล้วก็ดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะฮะนี่โอ้ถือว่าดีนะตัวรถเนี่ยไม่ได้เกิดอาการว่ามันจะแบบสั่นขนาดนั้นนะครับแล้วก็อันนี้จะลูกใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมเราใช้ความเร็วสัก15เราลองรูดไปเนี่ยโอ้ซับดีกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับข้างหลังเป็นไงบ้างบุญดีใช่ไหมมันค่อนข้างกว้างเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะลองอีกรอบนึงขอเป็นโหมดประหยัดดูว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วเราก็จะเซตเป็นแบบเบรกแบบปกตินั่นเองครับนี่กลับมากับรถที่เดิมนะเห็นไหมก็เมื่อกี้เข้าสุดแล้วนะก็อาจจะยังไม่พ้นนะฮะโอเคขอลองอีกรอบนึงแต่ว่าแบบโหเมื่อกี้ฟรีทิ้งเยอะมาก ฟรีทิ้งไป2 รอบนะฮะเซตตัวรถเป็นโหมดประหยัดนะครับแล้วก็คือเราเซตรีเจนเป็นระดับ3นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เบรกแบบพยายามให้ตัวรถมันทำงานนะครับแต่ต้องบอกว่าเบรกของบอสเนี่ยโหทำงานได้ไวมากๆเนี่ยเราลากจอลงมานะครับเราสามารถกดโหมดได้จากตรงนี้เลยนะแล้วก็ตัวระบบเบรกนะครับเดี๋ยวขอเซตนิดนึงเป็นเบรกแบบต่ำแล้วก็เบรกแบบความสบายนะฮะลองดูกันเดี๋ยวรอรถมาก่อนแล้วเราจะลองตัวที่เป็นโหมดแบบประหยัดดูว่า handling จะเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ก็ลองใน0 ถึง 100ของโหมดประหยัดนั่นเองครับดูว่าตัวรถจะเป็นอย่างไรเนาะ3 2 1โอ้โหฟรีอีกแล้วขับเพื่อนล้อหน้าฟรีไป2 รอบนะฮะถึงไหมเนี่ยโอเคอันนี้เป็นเบรกแบบต่ำนะครับก็ต้องขอบอกว่ามันอาจจะดูมีระยะเบรกที่มากกว่าเมื่อกี้ที่เป็นแบบโหมดสปอร์ตแล้วก็เบรกแบบสปอร์ตนั่นเองครับไปลองดูกันต่อนะฮะอันนี้เราปรับพวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตแล้วนะฮะต้องขอบอกว่าพวงมาลัยแบบสปอร์ตเนี่ยมันยังค่อนข้างที่จะเบาครับผมว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้นหน้าไวขนาดนั้นแล้วก็ไม่ถึงขั้นที่ผมรู้สึกว่ามันจะมีระยะที่เรารู้สึกว่ามันยังค่อนข้างฟรีอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวคืออยากให้เขาเซตพวงมาลัยหนักกว่านี้ครับผมมีความรู้สึกว่ามันยัง
มันยังเบาเกินไปนะครับโอเคเข้าไปเลยครับว้าบนี่ตรงนี้ที่จริงเขาไม่ให้สลาล่อมนะเราซนนะไม่เอาเดี๋ยวแหกโอเคไปกันต่อโอเคเดี๋ยวนะเราไปความเร็วมากกว่าที่เขาบอกไว้เยอะอยู่พอสมควรนะฮะตอนนี้จะลองลูดไปเลยนะครับในความเร็ว79นะครับดูว่าเป็นอย่างไรเนาะโอ้นิ่งว่ะนี่แล้วก็ความเร็ว50กว่านะเพื่อนๆเห็นได้ว่าโอ้ช่วงล่างดีได้เลย อันนี้เซ็ตมาดีจริงๆก็ต้องขอบอกว่าสำหรับคนที่สนใจนะครับราคาเริ่มต้นเขาเซ็ตไว้อยู่สักประมาณ 700,000 ต้นนะแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะไม่เกิน 800,000 อันนี้ก็ไม่รู้ว่าวันจริงที่เราจะได้เจอเนี่ยก็คือจะเป็นวันที่24 กรกฎาคมนะครับที่ M Sphere เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะคลิปเนี่ยจะออนวันที่3ครับดูว่าช่วงล่าง handling ที่ผมแบบอาจจะขับเกินลิมิตในสนามเนี่ยว่าตัวรถเป็นอย่างไรนั่นเองครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะแล้วก็ฝากติดตามช่อง iMod Drive นะครับเราจะพยายามลงดีเทลแล้วก็รายละเอียดของตัวรถมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับยังไงวันนี้นัดจาก iMod Drive นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย